วนที่ทำงานตอนนี้เราเดินย้อนกลับมานะนี่คือเป็นบันไดที่พาขึ้นไปชั้น2แล้วก็มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่พาไปด้านหลังบ้านแต่ให้ป้อเล่านิดนึงคือที่ป้อบอกก็คือบันไดเนี่ยเป็นของเดิมที่เก็บเอาไว้ใช่ไหมแต่พี่งงว่าทำไมมันถึงมีการเปลี่ยนสเต็ปขึ้นไปตรงนี้ได้ด้วยเงี้ยแล้วก็ทางเดิน circulation สัญจรต่างๆเป็นยังไงก็บันไดที่เก็บไว้เนี่ยแต่เดิมมันเป็นบันไดตัว L มันจะเป็นขึ้นมาแล้วมีชั้นพักหน่อยนึงแล้วค่อยเป็นขึ้นยาวไปเงี้ยค่ะแล้วก็พอตอนที่เราออกแบบเนี่ยเราก็ให้พื้นที่ตรงจากทางเข้าด้านหน้ามาเป็นโต๊ะประชุมห้องน้ำแล้วก็ส่วนทำงานปั๊บโดยที่เราก็พยายามอยากจะใช้พื้นที่ของบันไดเนี่ยให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของส่วนทำงานได้ด้วยก็คือพอคนขึ้นบันไดไปตรงชั้นพักตรงนี้ค่ะเราก็ยืดพื้นออกไปยืดยาวไปด้านหลังโดยที่ด้านใต้ของพื้นที่เรายกยืดยาวไปเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บของออฟฟิศอยู่ข้างใต้นี้แล้วก็พอเดินขึ้นไปนะคะไอ้ตรงที่ยืดยาวไปแล้วก็จะไปเจอส่วนทานข้าวที่น้องๆก็สามารถใช้พื้นที่นั้นทานข้าวทำอาหารอะไรเงี้ยได้เมื่อกี้ที่ป้อบอกคือพอดูเข้าไปแล้วจริงๆตู้มันอยู่ลึกเข้าไปด้วยนะใช่คือตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บของยาวๆไปเลยเดี๋ยวให้ป้อลองพาขึ้นไปดูว่าค่ะพอขึ้นมาปุ๊บตรงนี้คือมันมีประตูอยู่ใช่ไหมอันนี้ประตูเรียกว่าประตูวิเศษโดเรมอนก็คือพอเราพูดถึงว่าเราจะแบ่งสัดส่วนการใช้งานระหว่างพื้นที่ออฟฟิศกับพื้นที่บ้านยังไงให้มันแยกสัดส่วนได้เนี่ยโดยที่หลังบันไดเนี่ยคือบันไดเดิมปั๊บแล้วก็เวลาสมมติเวลาทำงานป้อก็จะปิดประตูนี้มันก็จะกั้นบันไดที่จะขึ้นไปที่บ้านอันนี้ก็ขึ้นไปชั้น2นะใช่ขึ้นไปส่วนprivate ส่วนตัวใช่แล้วก็ถ้าตอนป้อเลิกงานป้อก็จะปิดบ้านนี้พอปิดเสร็จส่วนออฟฟิศกับบ้านก็แยกจากกันโอเคแล้วก็เดินตามทางเดินยาวๆตรงนี้มาเรื่อยๆนะใช่ตรงนี้ก็จะเห็นว่าส่วนที่เจาะช่องเนี่ยมันเหมือนเจาะเป็นแบบเข้ามุมอย่างนี้เลยแล้วก็ลมก็จะโฟล์ผ่านทางตรงนี้จริงตรงนี้ก็แบบแอบดูได้ทำงานหรือเปล่าหรือว่าเล่นอะไรเล่นเกมดูคอมคุณเจอรี่เวลาคือดูคอมเจอรี่ซึ่งก็มีการมาร์กไปแล้วว่าเจอรี่ต้องนั่งตรงนี้นะก็ไม่จริงเป็นสิบโมงแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนทานข้าวใช่แล้วก็จากไอ้ตรงที่เรายืดชานพักออกมาเราก็มันก็เป็นสเต็ปลงมาแล้วก็เป็นส่วนทานข้าวพอเห็นกั้นสเปซแบบนี้เราก็รู้สึกว่าพื้นที่ภายในมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะอันนี้ก็กำหนดเส้นทางเดินแล้วก็แบ่งแยกระหว่าง Public กับส่วนของ Private ได้ด้วยแล้วก็มาถึงส่วนนี้ก็คือเป็นพื้นที่กินข้าวใช่ซึ่งความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือด้านหลังบ้านตรงนี้ก็มีพื้นที่ที่เชื่อมไปยังบ้านคุณพ่อแม่ได้ด้วยใช่เนื่องจากเรามีลูกด้วยเนาะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ป้อก็คือช่วยดูหลานด้วยเวลาที่เราทำงานเราก็ดูว่าจะทำยังไงให้ลูกเราอ่ะสามารถวิ่งเล่นในพื้นที่นี้ในบ้านของเขาได้แล้วก็สามารถเข้าไปที่บ้านคุณตาคุณยายได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเจาะช่องนี้ขึ้นก็คือจะเป็นช่องที่สามารถเชื่อมต่อไปยังบ้านของคุณแม่โดยที่ลูกก็สามารถมาตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนบ้านได้อย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้รบกวนส่วนทำงานมันก็ถือว่าเป็นการแบ่งเส้นทางชัดเจนนะพูดถึงเรื่องของช่องลมอีกทีนึงแล้วกันว่าลมที่จากตรงนั้นตรงมาแล้วก็ออกทางด้านหลังตรงนี้ซึ่งตรงนี้มันจะเสียงดังนิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นอย่างที่ป้าบอกถนนเมนจริงๆนะใช่ข้างหลังคือถนนพุทธมณฑลสาย2ที่ก็ถือว่าเป็นเส้นหลักของย่านนี้ที่วิ่งไปมหิดลนครปฐมอะไรเงี้ยได้แล้วตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ป้ายรถเมล์ตรงช่องนี้เลยก็คือคนลงรถเมล์ปั๊บก็จะเจอเห็นอาคารเราอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะมีผนังรั้วอีกอันหนึ่งมีผนังที่4ที่อยู่ตรงนี้ซึ่งอันเนี้ยทำหน้าที่เป็นผนังรั้วจริงๆล่ะก็คือกั้นพื้นที่ของที่เรากับที่คนอื่นนะแต่ว่าผนังรั้วเนี้ยก็ไม่ใช่รั้วทั่วๆไปล่ะก็คือเป็นรั้วที่มีเรื่องราวที่มันกลายมาเป็นแบ็คดรอปให้กับต้นไม้ของบ้านข้างหลังอีกทีหนึ่งด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จริงๆก็สังเกตมาตั้งแต่ด้านหน้าคือเรื่องของเนี่ยตัวมุงลวดนี่นะตัวบานเฟรมมันบางมากเลยแล้วก็ไม่ได้มีแบบ
ร่องปกติมันต้องมีซอฟร่องอะไรเพื่อให้เปิดได้นะอันนี้แบบโอบางสวยมาก อันนี้คือก็ดีไซน์เองโปรไฟล์ต่างๆก็คุยกับผู้ผลิตเราก็บอกเขาว่าเราอยากได้เฟรมที่จำเป็นที่สุด ที่มันใช้สำหรับหน้าที่นี้เท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นเฟรมที่เขายัดเฟรมที่ยัดมุงลวดอีกทีอ่ะสอดไว้ข้างในเฟรมทั่วไปมันอาจจะต้องมีมือจับอะไรพวกเนี้ยซึ่งเราก็คิดว่าตรงนี้มันก็จับได้แล้วมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแยกชิ้นกันอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันลามไปถึงเฟรมกระจกด้วยอันนี้ก็จะเป็นอันเนี้ยจะมีมือจับในตัวนี่เป็นกับเฟรมไปด้วยกันแล้วก็ข้อพิเศษของผนังกระจกทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยค่ะเราสามารถดันให้ไปสุดได้มันเป็น3บานแบ่งตอน3บานมันก็เลยทำให้อย่างเวลากลางวันเนี้ยสมมุติเราแบบวันอาทิตย์เราปิกนิกแล้วก็มาปิกนิกข้างนอกแล้วก็ทำอาหารกันอะไรเงี้ยมันก็ได้ยืดพื้นที่คานข้าวของเราได้โอเคครับก็มีตรงด้านนี้เราก็จะมีทำชายคายื่นออกมาด้วยนอกจากจะให้ร่มเงาแล้วกันฝนเข้ามาสาดเข้ามาแล้วเนี่ยก็เราก็ใช้เทคนิคในการสลับตัวโครงสร้างไปไว้ด้านบนพอขึ้นมาเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรก็เป็นเมทัลชีทเมทัลชีทเมทัลชีทแต่ป้อสลับโครงสร้างไปไว้ข้างบนทีนี้เราก็เลยรู้สึกเหมือนมันเป็นแผ่นเหล็กลอยอยู่บางๆมันก็มีการทดลองในหลายๆจุดจริงๆนะเดี๋ยวมีลูกเล่นมีอะไรให้แบบให้ได้มองแล้วก็ดูแบบเป็นแปลกดีแต่เรื่องของการรับน้ำหนักรับน้ำฝนเวลาลงมาก็ยังได้ปกติฟังก์ชันยังดีเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการติดตั้งแบบนี้ไม่มีคือโอเคถ้าด้านบนมันอาจจะดูไม่เรียบร้อยแต่มันก็ไม่ได้จุดที่เราเห็นอยู่ดีนะก็มันก็จะเป็นคือเอาเป็นว่าเราอยากเห็นอะไรในพื้นที่ที่เราใช้งานเราก็จะทำโดยการสลับฟังก์ชันหรือว่างานระบบที่เราไม่อยากเห็นเนี่ยเราก็จะเอาไปเก็บให้มันในที่ที่เราไม่อยากเห็นจริงๆบางทีก็คิดง่ายๆแค่นี้นะโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้ป้อพาขึ้นไปชั้น2ต่อได้ค่ะครับอันนี้ทางเดินไปข้างบนชั้น2ก็ประตูแล้วก็จะปิดอย่างนี้จะเห็นช่องแสงที่เป็นช่องแสงเดิมของอาคารแต่ว่าในหลายๆบ้านเขาเหมือนกับต้องการห้องเพิ่มอะไรเงี้ยเขาก็จะปิดไปมันก็เลยทำให้บันไดมืดแต่ว่าของเราคือเราอยากให้แสงมันเข้ามาเราก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้แหละพอขึ้นมาแล้วอีกอย่างนึงที่รู้สึกคือฝ้าเพดานสูงนะจริงๆของเดิมมันเป็นยังไงฮะชั้น2เนี่ยคือถ้าของเดิมเลยมันก็จะเป็นฝ้าแบบใต้คานปกติตามบ้านทั่วไปทีนี้เราเนื่องจากว่าพอข้างบนมันไม่ได้โอเพนแปลนแบบข้างล่างนะเราต้องกั้นห้องเพราะมันจะมีฟังก์ชันของการอยู่อาศัยเราก็เลยดูว่าจะทำยังไงให้พื้นที่ข้างบนเนี่ยมันดูไม่อึดอัดก็เลยทำฝ้าให้มันเป็นสโลปเดียวไปกับหลังคาเดิมนี่มันคือที่มันก็เฉียงขึ้นมาด้านนี้นะใช่แล้วก็ตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าได้แสงเข้ามาด้วยเพื่อทำให้ภายในห้องนี้ก็ดูแบบดูโปร่งมากขึ้นคือไม่ใช่แค่แสงและลมด้วยเพราะถ้าเราเปิดประตูบานนี้ปั๊บลมก็จะวิ่งโฟลว์ไปข้างล่างด้วยแล้วจริงๆของเดิมเขากั้นห้องแบ่งห้องเป็นกี่ห้องยังไงนะถ้าเป็นปกติเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็จะมีห้องนอนด้านหน้า1ห้องห้องนอนด้านหลัง1ห้องจะมีห้องที่ตรงกลางซึ่งถ้าของเดิมเขาทำเป็นห้องนอนด้วยแต่ถ้าของบ้านพ่อเงี้ยก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของโอเคงั้นเดี๋ยวก็พาไปดูห้องแรกกันได้ด้านหน้าก็คือมี1ห้องนอนฝั่งทางหน้าบ้านใช่อันนี้เนี่ยจริงๆอนาคตก็คือห้องนอนลูกแล้วก็ตอนนี้ลุงยังไม่มานอนแล้วเลยทำเป็นห้องนั่งเล่นแต่นี่ก็เป็นมุมของเด็กของลูกเล่นภาพวาดอะไรอย่างนี้ที่ลูกวาดอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆของเล่นของลูกมีแค่นี้เหรอหรือจริงๆเรามีที่เก็บอยู่คือมันก็จะมีบางอย่างที่เก็บไว้ในตู้แล้วก็
จะมีอีกบางส่วนที่เขาก็ไปวางไว้ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เวลาเขาไปอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราไม่ค่อยซื้อของเล่นหรอยืมของเล่นคือถ้าของเล่นเป็นชิ้นๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีหลายๆโครงการที่เขาให้เรายืมของเล่น20 กว่าวันอะไรเงี้ยเล่นเสร็จแล้วก็ส่งกลับซึ่งเราว่ามันเวิร์กสำหรับเด็กด้วยเพราะว่าเด็กเขาก็จริงๆเขาเล่นเอาจริงๆไม่เกินอาทิตย์นึงจริงๆบางคนเล่นไปเดียวเขาเบื่อเราก็ใช้วิธีการนี้ในการแบบเปลี่ยนของเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องใช้พื้นที่ในการเก็บจริงๆน่าสนใจเพราะจริงๆมันมีคำถามแน่ๆว่าการที่บ้านจะเรียบได้ขนาดนี้หรือบ้านหลังไหนที่พื้นที่เก็บของน้อยจะทำยังไงนะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเหมือนเขาก็จะวาดรูปเล่นหรือว่าเราก็ไปซื้อผ้าใบไม้เขาละเลงสีอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆรูปข้างบนเนี่ยทั้งหมดเป็นรูปที่ฝีมือลูกแล้วตรงนี้ก็มีแสงใช่ตรงเนี้ยก็จริงๆได้เยอะเลยเราก็ถือว่าเราใช้ประโยชน์อาคารเก่าได้พอสมควรเลยเพราะตัวเดิมเนี่ยในถ้าในหมู่บ้านเขาจะมีกระบะต้นไม้ที่ไม่มีใครเอาต้นไม้ไปปลูกเลยบ้านอื่นอ่ะเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ามันต้องมานั่งรดน้ำหรือว่าบ้านอื่นคือเขาเอาออกเลยใช่บางคนทุบออกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยบางบ้านก็คือเป็นปล่อยเป็นโล่งๆไปอย่างเงี้ยเราก็ปรับวิธีการตำแหน่งของท่อระบายน้ำให้มันมองไม่เห็นเพราะว่าเข้ามาเราจะให้แบบเป็นผนังคลีนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปรับตำแหน่งมันแล้วก็เอาหญ้ามาลงก็ไม่ต้องดูแลมากแต่ว่าเราได้วิวใหม่แล้วพอเรานั่งคือพอประเด็นคือพอเรานั่งที่มันในระดับที่เตี้ยลงอ่ะไอ้หญ้าเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนแทนม่านให้เราก็ช่วยบังใช่สร้างความเป็นส่วนตัวให้เราเนาะโอเคครับนี่ก็คือห้องแรกซึ่งในอนาคตก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปนะจริงๆฝ้าเพดานสูงก็สมมติทำเป็นเตียง2 ชั้นอะไรก็พอได้ก็ทำได้จริงๆตรงนี้เป็นเตียงได้นะไอ้เบาะเนี่ยมันขยับกันเตียงได้พอมานี่ตรงนี้มุมนี้พี่เก็บสามารถดูได้เลยว่าช่องแต่ละช่องจริงๆมันเหมือนซอยนะมันเหมือนเป็นซอยเพื่อให้เข้าไปแต่ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันของพื้นที่ของชั้นบนแล้วก็เนื่องจากสเปซเราทำฝ้าให้มันแนบไปกับหลังคาเราก็ดูตอนนั้นเราก็คุยกับทาง lighting designer ว่าจะทำยังไงให้ไฟเนี่ยมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งกับของพื้นที่ด้วยlighting designer ก็แนะนำให้ใช้product ตัวนี้ที่มันก็กลืนไปกับเหมือนเป็น element หนึ่งของพื้นที่ตรงเนี้ยแล้วก็ไฟมันจะไม่แยงเข้ามาไม่โดนแยงเข้าตาเราจริงๆในชั้นบนเกือบทั้งหมดจะเป็นไฟที่ไม่ได้ส่องโดนตาเราโดยตรงแล้วก็จริงตอนใช้งานจริงๆถ้าตอนคืนเราไม่ได้เปิดอันนี้เลยด้วยซ้ำอาจจะเปิดแค่ดวงเดียวหรือบางทีเราเปิดแค่ดวงเล็กๆตรงช่องใดช่องหนึ่งเนี่ยแค่นั้นเลยเราก็เดินเข้าเดินออกได้สบายเพราะมันกระจายแสงไปกับพื้นที่ส่วนกลางวันก็มีแสงอยู่แล้วจากตรงนี้ซึ่งเป็นส่วนด้านหน้าเดี๋ยวเราเดินต่อไปส่วนตรงกลางตรงนี้ก็คือเป็นห้องน้ำก็คือชั้นบนจะมีห้องนอนข้างหน้าแล้วก็ห้องนอนข้างหลังแล้วก็ตรงกลาง2ห้องจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องเสื้อผ้าโอเคเดี๋ยวไปดูห้องน้ำได้เลยห้องน้ำอยู่ตรงกลางก็คือเพื่อให้2ห้องสามารถใช้งานได้สะดวกนะใช่ค่ะแล้วก็เราก็เลยหาวิธีทำยังไงให้มันระบายอากาศได้เราก็เลยมีบานนี้เป็นบานเลื่อนเลยที่เป็นบานกระจกแต่ว่ามันสามารถเลื่อนได้พอตอนเช้ากลางวันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เปิดไฟเลยก็มาถึงก็ใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วก็มองเห็นหญ้าข้างนอกแล้วก็มันก็รู้สึกเหมือนอยู่กับธรรมชาติได้โดยที่จริงอยู่ในอาคารทาวน์เฮาส์แล้วพอตอนกลางคืนเราก็ปิดบานนี้มันก็เป็นส่วน private จริงๆก็เป็นข้อดีนะคืออย่างที่ป้าบอกมาตลอดว่าเวลาอยู่ทาวน์เฮาส์ตั้งแต่เด็กๆเราก็จะเจอปัญหาว่าพื้นที่ส่วนก้อนตรงกลางเนี่ยแสงก็ไม่ถึงแล้วบางทีก็รู้สึกทึบใช่อันนี้ก็ดูเปิดโล่งเนี่ยมองตรงนี้เห็นได้แล้วก็มองเห็นตรงทางออกระเบียงหน้าบ้านด้วยใช่แล้วก็จริงๆกระจกคือข้างนอกติดฟิล์มพอคนข้างนอกกลางวันเขาจะมองข้างในเราไม่เห็นอยู่ละคืออาจจะเดินทงๆได้แต่ไม่แนะนำแล้วตรงนี้แต่ไอ้พวกงานต่างๆด้านใต้ตรงนี้คือเราก็
ปลือยแบบนี้ ใช่ก็เปลือยไป เพราะว่าตรงนี้มันอยากให้มันโล่งเลยอยากให้แบบมันโฟลว์ลมโฟลว์ได้มากที่สุดให้มันมีการระบายอากาศของห้องน้ำได้ครับก็จากห้องน้ำตรงส่วนกลางเนี่ยก็เดินเข้ามาด้านหลังใช่ซ้ายมือก็เลยห้องเสื้อผ้าตรงกลางก็เป็นหิ้งพระแล้วก็ขวามือก็จะเป็นห้องนอนโอเคถ้าห้องเสื้อผ้าเนี่ยเราก็จริงๆมันก็ง่ายๆเราก็อยากเก็บอะไรได้มากที่สุดทั้งทุกผนังอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ข้างนึงเราก็จะเป็นเก็บเสื้อผ้าอีกข้างนึงตรงนี้ของเล่นลูกหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านนี่ส่วนห้องนอนคือดีเทลเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดอะค่ะมันจะเหมือนกันหมดก็จะมีการทำขอบที่ทำให้มันดูบางแล้วก็มือจับส่วนห้องนอนก็จะเป็น indirect light ที่ไล่ไปกับฝ้าแล้วก็แอร์ก็เป็นแอร์ตั้งพื้นใช่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นแอร์ซ่อนอยู่อยู่ตรงนี้ก็จะโดนเก็บเข้าไปในตู้เวลาใช้จะเอาแผ่นนี้ออกมานี่ก็เป็นหนึ่งดีเทลที่จริงๆเจอรี่ก็ได้บอกนะว่าแบบเขาพยายามจะซ่อนอะไรที่ไม่อยากเห็นซึ่งมันก็เป็นเนี่ยแหละเป็นดีเทลที่ถูกคิดมาแล้วดูเหมือนไม่ได้มีการดีไซน์ดูเหมือนมันเรียบมันง่ายแต่จริงแล้วคือคิดมาหมดแล้วนะอย่างเล่าเรื่องประตูสักนิดนึงพี่รู้สึกประตูก็เป็นดีเทลที่แบบไม่ได้ต้องมีมือจับไม่ได้ต้องมีอะไรนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันหนาทำไมมันถึงประตูมันถึงเป็นดีไซน์แบบนี้ประตูบานภายในทั้งหมดอะค่ะมันจะเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตที่น่าจะไม่เคยมีใครใช้ในเมืองไทยหรือในโลกเลยด้วยซ้ำก็คือมันเป็นเลือกใช้เป็นแบบนี้เราเริ่มแรกคือเราอยากได้ความเรียบง่ายของประตูอ่ะแล้วก็เราก็ไปคุยกับผู้ผลิตอลูมิเนียมที่ทำอลูมิเนียมทางอาคารเนี้ยให้เราอะค่ะแล้วก็ทดลองอันนี้ก็คือการทดลองเหมือนกันว่ามีวัสดุอะไรที่มันสามารถไปกับอลูมิเนียมได้เขาก็เลยทดลองกันว่างั้นไปลองเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตดูแล้วเราพบว่ามันเวิร์กมากแบบเนื่องจากน้ำหนักมันเบาแล้วอลูมิเนียมคอมโพสิตเนี่ยจริงๆการใช้งานจริงคือใช้แบบฟาซาดข้างนอกอาคารที่มันทำความสะอาดได้ง่ายอะไรเงี้ยแล้วพอมาใช้อะค่ะมันเลยกลายเป็นการใช้อลูมิเนียมคอมโพสิต2ชั้นเพราะมันจะมีด้านหนึ่งที่แปะด้านนอกอีกด้านหนึ่งแปะด้านในแล้วมันก็เลยเป็นฉนวนอารมณ์เหมือนกันเสียงให้เราได้ด้วยแล้วตรงกลางก็เป็นโครงไม้โครงอลูมิเนียมอลูมิเนียมด้วยใช่แต่ก็คือกลวงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมข้างในกลวงแล้วมันก็เบาถ้าเทียบกับน้ำหนักของประตูไม้อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีส่วนของมือจับนี่ก็เป็นแบบแผ่นบางๆใช่มือจับก็จะเป็นอลูมิเนียมที่เขายึดไว้กับเฟรมข้างในแล้วแบบนี้มันมีล็อกยังไงนะอันนี้ล็อกที่พื้นจริงๆวิธีการล็อกถึงง่ายมากแบบเหมือนบ้านสมัยก่อนก็คือจะเป็นการซ่อนดีเทลนะก็คือแอบไว้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เห็นถนนพุทธมนต์สาย2ข้างหลังแล้วก็โครงสร้างหลังคาที่บอกใช่ตัวนี้ก็จะเห็นความซอกเห็นความหลายเลเยอร์ของโครงสร้างซึ่งมันสามารถซิปกลับขึ้นมาได้แล้วถ้าสังเกตดีๆตรงนี้จะเงียบมากเงียบกว่าข้างล่างเพราะข้างล่างเมื่อกี้เราเปิดกระจกอยู่ด้วยแล้วอันนี้เราทำผนังเนี้ย2ชั้นพอเรามาอยู่เราตอนที่อยู่บ้านคุณพ่อเรารู้สึกว่าข้างหลังมันเสียงดังมากแม้กระทั่งกลางคืนอะไรเงี้ยก็เลยใช้วิธีว่าถ้าผนังด้านเนี้ยเอาให้มันมีช่องเปิดน้อยที่สุดแล้วก็กระจกก็จะใช้เฉพาะในตำแหน่งที่จำเป็นอ่ะคือเปิดมาเห็นแสงหรือตอนกลางคืนก็มันก็มีแสงจากถนนเข้ามาทางช่องนี้นะเราก็ไม่ต้องเปิดไฟแต่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยแหละไม่งั้นตอนนอนนี่จะลำบากเลยกลับมาออฟฟิศหลังจากที่พอได้มาดูบ้านป้อแล้วเนี่ยก็มันก็พอเห็นนะว่าความเป็นไปได้ในการที่เราจะเปลี่ยน
ไอลักษณะของแปลนหรือการดีไซน์ของทาวน์โฮมที่เราเคยเห็นทั่วๆไปอ่ะมันเปลี่ยนไปได้เยอะมากเหมือนกันทีนี้พอพ่อได้มาอยู่จริงแล้วด้วยเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนออกแบบเองอ่ะมันมีอะไรที่เราอยากแบบเสริมเพิ่มเติมไหมหรือแม้กระทั่งแบบพอมองย้อนกลับไปอ่ะจากที่เราอยู่กับพื้นที่ตรงนี้มาแบบนานหลายปีมากแล้วเราคิดว่าจริงมันมีแง่มุมของการดีไซน์ไหนที่มันพอจะแบบปรับเปลี่ยนได้บ้างหรือเปล่าก็คิดว่างานเนี้ยน่าจะปรับเปลี่ยนอาคารแบบที่ในเชิงที่คนก็ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนได้ขนาดเนี้ยแล้วก็สามารถแก้ปัญหาแต่เดิมของอาคารที่มันเป็นลักษณะยาวน่าจะแก้ได้ทุกจุดละแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันส่วนทำงานให้ได้ด้วยน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าโปรเจกต์ทดลองที่จริงๆคนในหมู่บ้านก็ Amazing ที่แบบว่าเขาก็บางคนตอนก่อสร้างเขามาดูก็ขอศึกษาใช่เขาก็บอกว่าทำได้ยังไงเพราะว่าเขาอยู่ในสภาพแบบเนี้ย30 กว่าปีมาตลอดไงคือพอคนที่อยู่ในพื้นที่เดิมมาตลอดเขาก็จะไม่ได้คิดว่ามันจะเปลี่ยนอะไรได้มากสักเท่าไหร่แต่พอเข้ามาในพื้นที่เนี้ยเขาก็จะตกใจว่ามันทำได้ขนาดนี้หรออะไรเงี้ยในวิธีการออกแบบที่เราทำจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามป้อคือเห็นป้อก็ได้รางวัลเยอะมากเลยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอาเป็นว่ารางวัลไหนแล้วกันที่รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่ามันส่งผลต่อการทำงานหรือมันเปลี่ยนแปลงเราไหมจริงๆถ้าในพูดในเชิงของบริษัทนะ Has Design and Research เนี่ยเราก็ได้รับรางวัลจากที่จีนมาเยอะเพราะตอนเราเริ่มจากที่นั่นก่อนแล้วก็ถ้าในส่วนของป้อเองเนี่ยรางวัลแรกเลยที่ได้รับเนี่ยคือการได้รับทุนให้ไปทำงานกับเลนโซเปียโนซึ่งอันนั้นน่ะคือเป็นจุดเปลี่ยนของทุกอย่างที่เกิดขึ้นณวันนี้นะแล้วก็ล่าสุดรางวัลที่ได้รับมาเนี่ยมี APSDA Award เป็นของ Young Designer of the Year ของสมาคมนักออกแบบเอเชียแปซิฟิกแล้วก็อีกอันคือ40 under 40ของแต่เดิมมันจะเป็นชื่อนิยสาร Perspective ของฮ่องกงอันล่าสุดถ้าจะให้พูดถึงเนี่ยจริงๆทั้ง2รางวัลก็คิดว่ามันก็เหมือนกับตอกย้ำว่าเส้นทางที่เราเดินอยู่เนี่ยมันน่าจะถูกต้องแล้วล่ะมันเพราะว่าจากตั้งแต่รางวัลแรกที่เราได้ตอนเด็กๆจนมาวันตอนนี้เรียกว่าเป็นการทำงานในช่วงระยะกลางละกันมันก็เป็นจุดหนึ่งที่รางวัลเนี่ยตอกย้ำเราว่าเนี่ยdirection ที่เราเดินอยู่มันถูกเดินต่อไปอะไรเงี้ยก็ถ้าจะพูดถึงว่าภูมิใจอันไหนเราจริงๆแล้วมันก็ได้คิดว่ารางวัลทุกรางวัลมันก็เป็นเหมือนมาสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานของเรามากกว่าโอเคครับแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามสุดท้ายที่พี่ก็ถามบ่อยๆกับทุกๆคนที่มาในรายการนี้ก็คือในความเป็นเต็กของเราเนี่ยเวลาออกแบบบ้านหรือสถาปัตยกรรม1 หลัง 1 อาคารก็ตามแต่อะไรที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดทุกอย่างมันทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันคือมันไม่สามารถจะตอบได้ว่าเราจะคำนึงเฉพาะคนที่ใช้อาคารนะแต่เราไม่คำนึงข้างบ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แต่ว่าเราจะคำนึงเฉพาะธรรมชาติแต่เราไม่คำนึงคนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มันทุกอย่างเพราะว่าจริงๆการเป็นสถาปนิกเนี่ยคือการที่เรามีโอกาสได้สร้างงานสถาปัตยกรรมสักชิ้นหรือแม้กระทั่งแบบงานในสเกลเล็กเป็นพาวิเลียนสักอันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตรงนั้นได้อะค่ะเปลี่ยนแปลงผู้คนที่เขามองพื้นที่เดิมตรงนั้นที่โล่งๆที่เขาอาจจะไม่เคยคิดเลยว่ามันจะสามารถทำอะไรได้อะไรเงี้ยหรือว่าอาคารที่เขาก็ไม่เห็นว่ามันจะสวยแต่มันกลับออกมาได้แบบมีประสิทธิภาพของมันมากขึ้นอย่างเงี้ยคือสถาปนิกสามารถคิดแล้วก็ทำแล้วก็นอกจากนั้นมันยังสามารถเป็นเหมือนแบบตัวแทนของประเทศได้ซ้ำงานของเราชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยที่แบบต่างประเทศเขาอาจจะมองกลับมาซึ่งอันเนี้ยมันเพราะว่ามันแบบเป็น power มากสำหรับการที่เราได้เป็นสถาปนิกแต่จริงๆก็ด้วยความที่ป้อแบบไปทำงานเดินทางมาหลายประเทศนะจริงๆก็มองมันเป็นแบบเรื่องกว้างแล้วก็ส่งผลต่อคนรอบข้างในจำนวนมากจริงๆอะไรเงี้ยดีครับก็ถือว่าเป็นมุมมองที่
พี่ว่าใหญ่ดี ใหญ่ ใหญ่ดี มันเป็นมอนที่ดูขยายใหญ่อะไรเงี้ย